ติดตั้งโครงสร้างเสาโกดังสำเร็จรูปกว้าง 25 เมตร บนเจโบนซึ่งมีน็อต 6 ตัวจะรุ่งหรือจะร่วง เราทำอย่างไร เดี๋ยวพาไปดูเทคนิคการทำกันครับ สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับหรือแฮปปี้มีบ้านนะวันนี้ผมพาเพื่อนมาดูวิธีการตั้งเสาโครงสร้างตรงนี้กันเลยเป็นอาคารหน้ากว้าง 25 เมตรลึก 45 เมตร ผมพามาดูว่าเรามีวิธีการติดตั้งโครงสร้างเสาด้วยระบบ J-Bone กันอย่างไรนะครับไปดูกันนะครับใครสนใจให้ผมสร้างโกดังโรงงานนะโทรมานะครับหรือแฮปปี้บ้าน08170523132ครับที่แอดตามใต้ลิงก์นี้เลยนะครับผมไปรับชมงานนี่คือตัว J-Bone แล้วก็ตัวเพลทดัมมี่นะครับซึ่งเราฝังเอาไว้ตอนที่เทคอนกรีตของคานคอดินเรียบร้อยนะซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการถอดไอตัวเพลทดัมมี่เนี่ยออกให้เหลือเฉพาะตัว J-Bone เพื่อเตรียมที่จะเอาเสาเข้ามาเสียบนะครับซึ่งพอหลังจากถอดเสร็จเนี่ยเราก็จะมีการเตรียมเซตอัพของตัวJ-Bone นะครับจะเป็นลักษณะนี้ครับหลังจากถอดเสร็จก็จะเหลือแค่ J-Bone อย่างเช่นหลังนี้มีทั้งหมด6ตัวนะครับเราก็จะเห็นเหล็ก J-Bone เนี่ยโผล่ขึ้นมาแหวนกับตัวน็อตเนี่ยก็เตรียมเอาไว้แล้วนะครับซึ่งกระบวนการตรงนี้เราจะต้องทำการเซตระดับก่อนนะครับเราจะทำการเซตระดับตัว J-Bone ตัวแหวนตรงนี้ครับแหวนกับน็อตเนี่ยให้มันขนานกันนะครับแล้วก็ให้มันเป็นระดับเดียวกันระดับ00เท่ากันทุกหัวเสาเลยมี10-20หัวเสาก็ต้องเซตให้เท่ากันนะเพราะเราจะเซตให้ตัวเสาเนี่ยมันเริ่มจาก00ที่เท่ากันทั้งหมดเมื่อเซตตัว J-Bone ตัวน็อตได้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ดำเนินการยกโครงสร้างเสาซึ่งเสาตัวนี้เราเชื่อมมาจากโรงงานนะครับเป็นเสาสำหรับอาคารหน้ากว้าง25 เมตรหลังนี้นะอาคารหลังนี้กว้าง25 เมตรลึก45 เมตรสูงด้านข้างอยู่ที่ 7.2 เมตรโดยแบ่งเป็นหัวเสาที่เราเห็นเนี่ยคือ6 เมตรแล้วก็โครงทัดอีก 1.2 ระยะต่างๆของ J-Bone เนี่ยเราจะถูกเซตไว้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะความกว้างความยาวระยะแต่ละเบเสาแล้วก็แนวฉากของตัว J-Bone ตัวนี้ต้องเซตตั้งแต่เราเชื่อมเข้ากับตัวฐานรากดังนั้นเวลาเอาเสามาเสียบเข้ากับตัว J-Bone เนี่ยมันแทบจะพอดีกับระยะที่เราจะติดตั้งเลยนะครับก็จะมีขยับเล็กน้อยตามรูสล็อตที่เราเผื่อค่าเออร์เรอร์ค่าเคลียร์แลนซ์เอาไว้นะครับก็สามารถปรับได้อีกนิดหน่อยนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการติดตั้งเสาเบื้องต้นก่อนนะครับคือกระบวนการเนี้ยหลายๆท่านอาจจะเห็นว่าทำไมเราไม่ปรับดิ่งเราไม่ปรับตรงนู่นนั่นนู่นนี่จริงๆเดี๋ยวเราปรับนะครับแต่ว่าเนื่องจากเทคนิคในการติดตั้งของเราเนี่ยเราใช้เครื่องจักรนะก็คือเครนถ้าเรามัวเซตละเอียดเราจะเสียค่าเครนเป็นจำนวนที่สูงมากๆต้นทุนอาจจะเปลืองไปหลายวันเลยเราก็รู้ว่าเครนวันหนึ่งเนี่ยหลักหมื่นนะครับดังนั้นเบื้องต้นเนี่ยเราจะทำการติดตั้งเสาก่อนนะครับรีบวางรีบล็อกก่อนแล้วเดี๋ยวจะทำการปรับระดับอื่นๆอีกครั้งหนึ่งนะมาถึงจุดนี้นะครับใครมีข้อสงสัยนะก็สอบถามมาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆกันอีกเสาหนึ่งนะครับที่เราติดตั้งโครงสร้างเสาที่เชื่อมเพลทมาแล้วนะครับเจาะรูมาแล้วเสียบเข้ากับตัว J-Bone นะครับเซตฐาน J-Bone ด้วยแหวนได้ระดับแล้วก็เสียบลงไปให้ตัวฐานของเสาครับนั่งอยู่กับตัวแหวนที่เราลองเอาไว้จากนั้นก็ทำการใส่แหวนแล้วก็ใส่น็อตแล้วก็ขันให้แน่นระดับหนึ่งก่อนนะครับเพื่อกันตัวโครงสร้างเสาล้มตัวนี้อาจจะยังไม่ได้ปรับระดับนะครับก็คือเดี๋ยวติดตั้งก่อนแล้วเดี๋ยวทำกันอีกครั้งหนึ่งดูไปพร้อมๆกันนะครับจุดนี้เดี๋ยวหลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันนั่งอยู่แค่บนแหวนนะครับมันแข็งแรงเหรอมันจะพังไหมมันจะล้มไว้ J-Bone จะหักลงมาไหมอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับตอนนี้มันยังไม่ได้เสร็จสิ้นกระบวนการนะครับผมเคยอธิบายไว้ว่าตัว J-Bone เนี่ยที่เราต้องลอยแล้วก็ฐานเสาต้องลอยจากตัวคอนกรีตเนี่ยเพื่อให้มันสามารถปรับทั้งแนวระดับความสูงแนวเอียงแนวดิ่งให้เสาได้ระดับที่ดีที่สุดตามมาตรฐานหลังจากนั้นนะครับเราค่อยเอาปูนนอนชิงค์นะครับหรือปูนเกลาเนี่ยเทเข้าไปใต้ฐานเสา
ซึ่งพอทำเสร็จแล้วเนี่ยตัวเสาเนี่ยมันจะนั่งอยู่กับตัวปูนนอนชิงนะครับมันไม่ได้นั่งอยู่บนแหวนอย่างเดียวนะซึ่งชุดพวกนี้มันก็ทำการถ่ายน้ำหนักลงตัวฟุตติ้งต่อหม้อแล้วก็เสาเข็มนะครับต่อมานะครับหลังจากล็อกแล้วคราวนี้ผมพามาดูการปรับระดับกันนะครับซึ่งคนติดตั้งก็ติดตั้งต่อไปนะครับเครนจะได้ไม่ต้องรอส่วนอีกชุดหนึ่งก็มาทำการจัดแนวระดับแบบหยาบก่อนนะครับก็คือเซตทั้งแนวดิ่งฉากทุกๆหน้านะครับปรับขึ้นลงเล็กน้อยเพราะเราเซตศูนย์ไว้หมดแล้วใช่ไหมคราวนี้เรามาปรับให้แนวตัวเสาเนี่ยให้มันได้ฉากทั้งแนวด้านข้างและด้านหน้าพูดภาษาบ้านๆก็คือไม่ให้เสามันเอียงไม่ให้เสามันล้มดิ่งนะครับก็วิธีการนี้ก็จะเป็นการปรับระดับเบื้องต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะเพราะเดี๋ยวพอเราเอาโครงหลังคาเข้ามาติดตั้งเนี่ยถ้ามันเอียงมันล้มดิ่งเนี่ยมันจะดึงโครงสร้างทั้งหมดเลยนะครับก็ทางเราก็จะพยายามปรับให้มันอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงที่สุดและหลังจากที่เราเอาโครงหลังคามาประกอบนะโครงซอยมาประกอบกันแล้วนะครับคราวนี้แหละครับถึงจะค่อยปรับแบบละเอียดที่สุดเพื่อให้ทุกอย่างอยู่ในค่ามาตรฐานที่เรากำหนดเอาไว้สเต็ปต่อไปก็ไล่ยกติดตั้งไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกๆเสาตามแบบมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดซึ่งต้องบอกว่ากระบวนการติดตั้งด้วยระบบ J-Bolt ลักษณะนี้เสาทุกต้นจะลอยเหนือจากตัวฐานรากที่เป็นคานคอดินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ5เซนติเมตรนะครับแล้วเดี๋ยวพอติดตั้งเสร็จล็อกทุกอย่างได้ปรับระดับทุกอย่างได้เราก็ค่อยเทปูนนอนชิงลงไปใต้ฐานเสาก็จะเป็นเสร็จสิ้นกระบวนการติดตั้งเสานะครับยังไงท่านใดมีข้อสงสัยข้อติชมข้อแนะนำอะไรก็ลองทักมาที่ใต้คลิปมาแชร์ไอเดียกันได้เลยนะครับนี่คือเทคนิคในการติดตั้งเสาโครงสร้างเหล็กโกดังโรงงานด้วยระบบ J-Bolt นะเป็นอาคารหน้ากว้าง25 เมตรไม่มีเสากลางนะครับใครสนใจให้เราสร้างโกดังโรงงานด้วยระบบวิศวกรรมสำเร็จรูปก็โทรมาได้เลยครับหรือพี่บ้าน08170521132ทำมาที่ไหนตามใต้ลิงก์นี้นะครับเราเจอกันคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ